สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวในคืนนี้กับดิฉันจิรภาศรีตาบุตรนะคะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่2สิงหาคมพุทธศักราช2556ค่ะประเด็นถอดสลักในค่ำคืนนี้นะคะจากที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในส่วนของท่อส่งน้ำมันของบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนเกิดรั่วไหลที่จังหวัดระยองก็อาจจะสร้างความกังวลให้กับพี่น้องประชาชนหลายคนถึงเรื่องราวของสภาพแวดล้อมทางทะเลรวมไปถึงสภาพแวดล้อมตามแนวชายหาดแล้วก็อาจจะกังวลเรื่องราวของการท่องเที่ยวแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องยังค่ะก็ยังคงค้างคาใจของพี่น้องประชาชนแล้วก็วันนี้ก็ต้องการที่จะรับคำตอบจากผู้ที่จะมาให้ข้อมูลตรงนี้ก็คือเรื่องราวของความเป็นอยู่ของสัตว์น้ำหรือว่าสัตว์ทะเลต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้หลายคนก็อาจจะไม่กล้าที่จะบริโภคอาหารทะเลเพราะกลัวว่าอาจจะมีสารพิษนี่นะคะจากคราบน้ำมันเนี่ยมาปนเปื้อนรับประทานไปแล้วอาจจะก่อให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตดังนั้นวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจและถอดสลักกันในประเด็นนี้นะคะว่าข่าวที่ออกมาจริงเท็จหรือไม่อย่างไรรวมไปถึงขั้นตอนในการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลรวมไปถึงการกลับมาทำประมงของบรรดาพี่น้องเกษตรกรชาวประมงในพื้นที่ด้วยกับช่วงหน้าแขกรับเชิญของเราสักครู่ค่ะกลับเข้ามาติดตามชมรายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะประเด็นในวันนี้น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามอย่างมากนะคะเป็นเรื่องราวของผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสัตว์ทะเลในกรณีน้ำมันรั่วมีมากน้อยขนาดไหนและจะเป็นไปตามข่าวหรือว่าเรื่องราวที่หลายคนนั้นได้มีการนำเสนอในโลกของโซเชียลมีเดียหรือไม่อย่างไรนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราค่ะขอต้อนรับนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาประมงทะเลกรมประมงนะคะท่านมาโนชรุ่งราตรีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับค่ะแล้วคุณผู้ชมเองสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นมายังรายการของเราฝากคำถามสะท้อนความคิดเห็นมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะเพื่อที่จะมาร่วมไขข้อข้องใจกันสดๆในรายการด้วยนะคะแล้วค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะท่านผอ.ก็ล่าสุดตอนนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีข่าวเนี่ยมาหลากหลายมุมมองหลากหลายแง่แล้วก็สร้างความสับสนให้กับพี่น้องประชาชนในการที่จะบริโภคอาหารทะเลแต่ก่อนจะไปณตรงจุดนั้นเนี่ยมาพูดถึงผลกระทบดีกว่าที่มันเกิดขึ้นในส่วนของสัตว์ทะเลแล้วก็รวมไปถึงสัตว์ที่มันอาศัยอยู่บริเวณแนวริมชายหาดมีผลกระทบมากน้อยเพียงใดคะท่านครับคือน้ำมันที่มันรั่วมาเนี่ยเราต้องดูว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ต้องแบ่งประเภทของสัตว์น้ำที่อยู่ในน้ำนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของสัตว์น้ำขนาดเล็กนะครับเช่นพวกที่เป็นพวกสัตว์น้ำที่เป็นพวกตัวอ่อนต่างๆนะหรือว่าไข่ปลาไข่สัตว์น้ำอะไรพวกนี้กับพวกที่เป็นสัตว์น้ำขนาดเล็กที่เราเรียกว่าแพลงก์ต้นพืชหรือว่าแพลงก์ต้นสัตว์ที่เป็นลูกสัตว์น้ำเนี่ยพวกนี้ที่อยู่อาศัยอยู่ตามผิวน้ำเลยต่างๆเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับทำให้เกิดการตายอะไรเกิดขึ้นนะครับทีนี้ถ้าเป็นสัตว์น้ำขนาดใหญ่เช่นปลาขนาดใหญ่หรือสัตว์น้ำอย่างอื่นที่มีขนาดใหญ่เนี่ยที่สามารถจะเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วเนี่ยพวกนี้พอได้รับรู้ถึงสิ่งที่ผิดปกติเนี่ยพวกนี้ก็จะเคลื่อนย้ายหนีไปจะไม่อยู่บริเวณที่มีความผิดปกติของพวกน้ำพวกนั้นค่ะนะแสดงว่าถ้าเกิดจะพูดถึงประเภทของสัตว์ที่อยู่ใต้ท้องทะเลเมื่อเกิดปัญหาคราบน้ำมันเนี่ยรั่วกระจายในวงกว้างสัตว์ที่อยู่ใต้ทะเลเนี่ยเขาจะมีสัญชาตญาณในการที่จะย้ายที่อยู่อาศัยอย่างนี้ได้ไหมคะครับก็เป็นสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะฮะถ้ามีความผิดปกติในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่อยู่เนี่ยก็จะพยายามหลีกหนีไปที่จะไม่ให้รับผลกระทบตรงนั้นนะครับทีนี้ในกรณีของน้ำมันเนี่ยเราจะดูว่าน้ำมันเนี่ยมันมีความถ่วงเฉพาะเนี่ยน้ำหนักเบากว่าน้ำเพราะฉะนั้นน้ำมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ผิวน้ำนะครับส่วนน้ำเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่มีความถ่วงเฉพาะซึ่งมากกว่าเนี่ยก็จะอยู่ข้างล่างนะครับในส่วนของสัตว์น้ำเราก็ต้องมาจำแนกสัตว์น้ำอีกนะครับว่าสัตว์น้ำเนี่ยอาศัยอยู่บริเวณใดในส่วนของน้ำนั้นนะครับมันก็จะมีถึงผิวน้ำกับกลางน้ำหรือว่าบริเวณพื้นท้องทะเลที่สัตว์น้ำมันอาศัยอยู่เพราะฉะนั้นในส่วนของน้ำมันซึ่งอยู่ที่ผิวน้ำเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่บริเวณผิวน้ำนะครับพอใต้ลงไปนั้นแล้วเนี่ยผลกระทบก็จะน้อยลงนะครับก็จะอาจจะไม่ได้รับผลกระทบตรงนั้นเลยนะคะถ้าเราจะพูดถึงในช่วงทะเลณพื้นที่บริเวณนั้นนะคะของจังหวัดระยองเองค่ะสัตว์น้ำที่ชาวประมงเนี่ยมักที่จะนิยมนำมาบริโภคเป็นอาหารหรือว่ามาจำหน่ายเนี่ยจะเป็นประเภทไหนยังไงบ้างคะคือที่แถวบ้านเพหรือเกาะเสม็ดอะไรพวกนี้นะสัตว์น้ำที่นิยมกันมากก็คือปูม้านะครับที่ชาวบ้าน
ชอบนำมาขายแล้วก็ชาวประมงก็ทำประมงปูม้ากันเยอะนะครับรองลงมาก็จะเป็นพวกอวนลอยกุ้งชาบ๊วยแล้วก็พวกรอบหมึกนะครับที่วางกันนี่ถ้าเรามาดูธรรมชาติของสัตว์น้ำพวกเนี้ยอย่างปูม้าเนี่ยซึ่งใช้เครื่องมือเขาเรียกว่าอวนจมปูนะครับในการจับปูม้าเนี่ยจะอาศัยอยู่ประมาณกลางน้ำถึงหน้าดินพื้นดินนะฮะเพราะฉะนั้นเครื่องมือพวกนี้ก็จะจับปูม้าเนี่ยที่บริเวณเหนือจากผิวพื้นท้องทะเลขึ้นมาท้องทะเลนะครับกับกลางน้ำเพราะฉะนั้นโอกาสที่ปูม้าจะสัมผัสกับน้ำมันเนี่ยน้อยเพราะน้ำมันอยู่ที่ผิวน้ำนะครับส่วนกุ้งก็เหมือนกันกุ้งนี่ก็อาศัยอยู่ตามพื้นดินพื้นท้องทะเลเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะสัมผัสก็น้อยนะครับเพราะว่าระยะมันห่างกันมากนะครับส่วนพวกปลาหมึกต่างๆที่มีรอบหมึกที่จับพวกหมึกหอมอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้ก็เป็นเครื่องมือซึ่งวางอยู่ในระดับที่กลางน้ำเพราะฉะนั้นโอกาสที่สัตว์พวกนี้จะได้รับผลกระทบจากน้ำมันดิบที่รั่วไหลลงมาเนี่ยก็น้อยลงนะครับค่ะนะคะแต่ถ้าพูดถึงว่าสัตว์น้ำที่รับผลกระทบในช่วงเวลานี้คือมันก็มีแหละแต่ว่าถ้าเทียบกับจำนวนของสัตว์น้ำที่ไม่ได้รับผลกระทบตรงนั้นเนี่ยจะมีจำนวนมากกว่าถูกไหมคะครับเพราะว่าในเรื่องของสัตว์น้ำเนี่ยถ้าเป็นสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่บริเวณผิวน้ำอะไรพวกนี้นะที่ผมจะบอกเช่นพวกปลาชนิดต่างๆพวกนี้ก็จะอพยพหนีไปเพราะว่ามีความผิดปกตินะครับส่วนที่อยู่กลางน้ำหรืออยู่ผิวดินเนี่ยพวกนี้ได้รับผลกระทบน้อยหรือแทบจะไม่ได้รับผลกระทบเลยก็ยังคงอยู่ปกติค่ะทีนี้ก็มีคำถามเพิ่มเติมนะคะท่านผู้อำนวยการค่ะสมมุติว่าถ้าสัตว์เหล่านี้แหละจริงอยู่มันอยู่ใต้น้ำแต่ว่ามันไปดื่มน้ำหรือว่ากินน้ำที่อยู่ในท้องทะเลนะคะหรือว่ากินอาหารหรือว่าพืชต่างๆที่อยู่ในท้องทะเลซึ่งอาจจะมีคราบของน้ำมันปนเปื้อนคืออาจจะโดนหรือไม่โดนอะไรก็ตามนี่นะคะโอกาสเสี่ยงที่มันจะมีสารเคมีหรือสัตว์เหล่านี้เนี่ยจะไปบริโภคสารเคมีเหล่านี้มันเป็นไปได้ไหมคะก็มีโอกาสนะในกรณีอย่างถ้ามีการเช่นกำจัดน้ำมันดิบเนี่ยด้วยสารเคมีที่ทำให้มันแตกตัวแล้วตกตะกอนลงไปที่ผิวดินอะไรต่างๆเนี่ยหรือไม่ก็ทำให้เกิดการแตกตัวแล้วละลายในน้ำอะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะมีส่วนที่ได้รับผลกระทบต่อสัตว์น้ำด้วยเพราะว่าการดำรงชีวิตของสัตว์น้ำเนี่ยจะใช้ออกซิเจนโดยการที่ผ่านเหงือกเพื่อดึงออกซิเจนจากน้ำไปใช้นะครับมันก็จะมีส่วนว่าถ้ามีสารปนเปื้อนอยู่เนี่ยก็อาจจะตกค้างอยู่ในตัวของสัตว์น้ำนั้นด้วยนะครับแต่ว่าถ้าในปริมาณที่ไม่เข้มข้นมากน้อยเนี่ยก็จะไม่ทำให้สัตว์น้ำนั้นตายนะครับแต่ว่าถ้าเข้มข้นก็จะทำให้สัตว์น้ำนั้นตายได้นะครับอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของผู้ที่จะใช้สารเคมีนะคะในการที่จะกำจัดคราบน้ำมันซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องมีวิจารณญาณแล้วก็เล็งเห็นว่าจำนวนปริมาณความเข้มข้นนั้นมันควรจะอยู่ที่เท่าใดที่จะไม่ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลถูกไหมคะนะคะทีนี้ค่ะมาในส่วนของพี่น้องประชาชนตอนนี้ก็เกิดความกังวลใจรู้สึกว่าไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่เท่านั้นที่การบริโภคอาหารทะเลอาจจะลดลงแต่ว่าลามไปถึงหลากหลายพื้นที่ในทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะคะตรงนี้เนี่ยกรมประมงมองยังไงคะคือบริเวณที่เกิดคราบที่เกิดน้ำมันดิบรั่วไหลลงมาเนี่ยเป็นพื้นที่ซึ่งไม่ได้กว้างใหญ่นักนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้ก็เป็นบริเวณเฉพาะซึ่งมีชาวประมงซึ่งทำการประมงในบริเวณนั้นเนี่ยก็มีในเครื่องมือเนี่ยไม่กี่ประเภทนะครับแล้วก็สัตว์น้ำก็ไม่ได้มากมายนักเพราะฉะนั้นการที่ชาวประมงทำการประมงบริเวณนั้นเนี่ยก็จะเอานำขึ้นมาขายในเฉพาะพื้นที่บริเวณแถวบ้านเพบริเวณนั้นนะฮะแถวชายหาดเนี่ยที่ชาวประมงจับสัตว์น้ำขึ้นมาขายกันนะฮะซึ่งนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวเนี่ยก็อาจจะกังวลอะไรต่างๆในเรื่องของการปนเปื้อนแต่ว่าในภาคอื่นของประเทศเนี่ยการจำหน่ายสัตว์น้ำทะเลไม่ได้มาจากบริเวณนั้นนะครับยังมีการประมงในบริเวณต่างๆทั้งอ่าวไทยเนี่ยซึ่งเป็นบริเวณซึ่งกว้างมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับก็ไม่ต้องวิตกอะไรในเรื่องของการที่จะบริโภคอาหารทะเลนะฮะก็เป็นเรื่องที่
ไม่ต้องกังวลนะครับรับประทานได้อย่างปลอดภัยครับ ค่ะซึ่งแน่นอนว่าบางทีมันก็อาจจะมีข่าวออกมาจากหลายๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะคะก็สร้างความสับสนให้กับพี่น้องประชาชน และบางทีเนี่ยมันก็ลุกลามใหญ่โตเลยนะคะแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะพูดถึงพื้นที่อื่นๆ ที่ไม่ใช่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยก็สามารถบริโภคได้ตามปกติ หรือแม้กระทั่งในพื้นที่ที่เกิดเหตุก็ยังคงบริโภคได้อยู่ไหมคะครับเพราะว่าเท่าที่ผมได้เรียนให้ทราบว่าธรรมชาติการอาศัยของสัตว์น้ำเนี่ยมันมีแหล่งอาศัยซึ่งมีความแตกต่างกันนะครับอย่างที่ได้เรียนแล้วว่าเพราะฉะนั้นการปนเปื้อนของน้ำมันดิบที่รั่วไหลลงมาเนี่ยก็จะอยู่บริเวณผิวน้ำเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นสัตว์น้ำที่อยู่บริเวณอื่นเนี่ยโอกาสที่จะสัมผัสกับสิ่งปนเปื้อนอย่างเงี้ยมันก็น้อยลงนะครับทีนี้กลับมาในส่วนของชาวประมงกันบ้างดีกว่านะคะที่เขาทำมาหากินแล้วก็ใช้ชีวิตนะคะจับปลาหากุ้งนะคะหาอาหารทะเลเพื่อที่จะมาจำหน่ายในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยส่งผลกระทบกับเขามากน้อยขนาดไหนคะท่านในด้านชาวประมงเนี่ยที่ได้ไปสอบถามดูนะครับการจับสัตว์น้ำเนี่ยก็ยังสภาพปกตินะครับก็ยังมีการจับสัตว์น้ำอยู่ตลอดนะครับไปวางอวนทำประมงอะไรเนี่ยแล้วก็ได้สัตว์น้ำนะฮะพวกปูม้าพวกกุ้งแชบ๊วยอะไรขึ้นมาขาย แต่ว่าติดขัดตรงที่ว่าขายไม่ได้ เพราะว่าประชาชนเนี่ยที่ไปท่องเที่ยวเรื่อยๆกังวลว่ามันมีการปนเปื้อนหรือเปล่านะครับงั้นถ้าเราเข้าใจในเรื่องธรรมชาติของสัตว์น้ำแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำเนี่ยเราก็สามารถจะตัดสินใจได้ว่าในเรื่องของความวิตกกังวลต่างๆนั้นน่ะมันมีเหตุผลเพียงพอที่จะตัดสินได้ว่ามันควรจะวิตกกังวลหรือไม่ครับนะคะแสดงว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยชาวประมงก็ยังคงทำมาหากินใช้ชีวิตกันตามปกตินะคะเพียงแต่ว่าพอได้ปลาหรือได้กุ้งได้อะไรมาก็ตามแต่เนี่ยเอามาขายก็อาจจะมีบ้างที่ขายได้จำนวนน้อยลงครับเพราะว่าคนกังวลกันว่ามันมีสารปนเปื้อนหรือเปล่าค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดในเรื่องราวของห่วงโซ่อาหารโดยปกติเนี่ยเราก็จะได้มีโอกาสทราบถึงห่วงโซ่อาหารนะอย่างเช่นปลาใหญ่ก็จะมาทานปลาเล็กก็จะไปทานพืชใต้ท้องทะเลนะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะมีโอกาสสะสมเป็นสารพิษในห่วงโซ่อาหารเป็นไปได้ไหมคะก็มีโอกาสในเรื่องของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กซึ่งเป็นอาหารของสัตว์น้ำขนาดใหญ่พวกนี้นะครับที่อาจจะมีการปนเปื้อนอยู่บ้างนะครับซึ่งการปนเปื้อนนั้นเราก็ถือว่าอยู่ในระดับที่เจือจางเพราะว่าถ้าระดับการปนเปื้อนที่เข้มข้นเนี่ยสัตว์น้ำขนาดเล็กต่างๆเนี่ยก็จะตายไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ตายแล้วเนี่ยสัตว์น้ำขนาดใหญ่ก็จะไม่กินนะก็จะกินสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเนี่ยยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เนี่ยระดับการปนเปื้อนเราก็ถือว่าไม่ได้น่าวิตกอะไรขนาดนั้นนะครับที่ผ่านมาค่ะท่านผอ.เองได้มีโอกาสลงพื้นที่ด้วยเห็นเมื่อสักครู่นี้บอกว่าได้พูดคุยกับชาวประมงแล้วก็ในส่วนของชาวบ้านนะคะผู้ที่อาศัยแล้วก็ทำมาหากินอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงคะเขาก็มีความวิตกในเรื่องของการขายสัตว์น้ำนะครับก็มีสองกลุ่มครับมีสองกลุ่มของชาวประมงกับชาวบ้านแถวนั้นชาวประมงเนี่ยก็กังวลในเรื่องของการทำประมงว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยส่งผลกระทบในเรื่องของการจับสัตว์น้ำว่าสัตว์น้ำเนี่ยอาจจะเคลื่อนย้ายออกไปทำให้ไม่สามารถจะจับสัตว์น้ำได้เหมือนปกตินะครับกับกลุ่มที่ขายอาหารทะเลเนี่ยเมื่อนำมาขายแล้วก็อาจจะขายไม่ค่อยได้เนื่องจากว่าประชาชนก็หวาดวิตกว่าไม่กล้าบริโภคมันมีสารปนเปื้อนหรือเปล่าตรงนั้นนะครับเรามีวิธีการสังเกตเบื้องต้นพอจะเป็นความรู้ในเบื้องต้นได้ไหมคะท่านผู้อำนวยการครับได้ครับในเรื่องของการปนเปื้อนเนี่ยถ้าเป็นสัตว์น้ำที่นำมาขายเนี่ยว่าจะมีการปนเปื้อนหรือไม่เนี่ยก็ขอให้ดมกลิ่นก่อนนะครับว่ามีกลิ่นน้ำมันหรือกลิ่นผิดปกติหรือเปล่านะเพราะกลิ่นเนี่ยมันจะฟ้องว่ามันมีการปนเปื้อนอย่างไรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นการปนเปื้อนในระดับของเนื้อเยื่อเลือดต่างๆเนี่ยอย่างนี้เราต้องเอาตัวอย่างไปวิเคราะห์นะครับว่ามีการปนเปื้อนอยู่ในเนื้อเยื่อของสัตว์หรือไม่ครับ อันนี้เป็นวิธีการสังเกตเบื้องต้นสำหรับคนที่ชอบทานอาหารทะเลแล้วก็บริโภคอาหารทะเลแบบสดๆนะคะแต่ทีนี้เนี่ยท่านผอ.ก็บอกว่าสามารถที่จะคลายความกังวลไปได้เพราะว่าธรรมชาติเขาก็จะจัดการด้วยตัวของเขาเองใช่ไหมคะเดี๋ยวให้ท่านผอ.มาอธิบายกันต่อในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อในรายการถอดสลักข่าวค่ะ
สนับสนุนรายการโดยกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปตท.พลังที่ยั่งยืนและ www.bangkokvoice.com